ลับมาเรียนกันต่อนะคะน้องๆในคลิปนี้อาจารย์จะพาน้องๆทุกคนไปทำความรู้จักกับโปรแกรม Tableau ให้ดียิ่งขึ้นน้องๆจะได้ฝึกจำแนกและจัดเรียงข้อมูลก่อนนำไปใช้งานและก็จะได้เห็นหน้าต่างการทำงานของโปรแกรมซึ่งจะเห็นฟังก์ชันต่างๆของ Tableau ได้ดียิ่งขึ้นค่ะให้นักศึกษาทุกคนนะคะเข้าไปดาวน์โหลด Excel ไฟล์นะคะที่ชื่อว่า Ice Cream Sale นะนี่เป็นข้อมูลนะคะในไฟล์นะมี1ชีตชื่อชีตว่า Sale Data นะคะเปิด Tableau นะคะขึ้นมานะเราเริ่มนะคะนำ Excel ไฟล์นะคะเข้ามานะโดยการกดไปที่ Microsoft Excel แล้วก็เลือก Desktop นะคะหาไฟล์ที่เราเซฟไว้Ice Cream Sale นะเปิด Open ขึ้นมาค่ะเราจะเห็นข้อมูลนะคะข้อมูลด้านซ้ายนะคะก็จะบอกว่ามันมีฟิลอะไรบ้างนะคะมีฟิลหรือมีคอลัมน์อะไรบ้างนะในไฟล์ Excel นั้นนะคะที่เราดึงเข้ามาก็มีฟิลเรียงไปนะคะฟิล number ฟิล date ฟิล day ฟิล gender ที่เราดูนะคะแล้วทีนี้ด้านขวามือนะคะขวามือตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเรากดเครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะเพื่อที่จะยุบเซลล์ด้านซ้ายมือให้เราเห็นข้อมูลนะคะได้กว้างขึ้นนะแล้วทีนี้นักศึกษาสังเกตเครื่องหมายไอคอนนี้นะคะนักศึกษาลองคลิกเข้าไปค่ะเอาเมาส์นะคะคลิกที่เครื่องหมายไอคอนนั้น1ครั้งนะคะประเภทของข้อมูลที่ใช้ในโปรแกรม Tableau นะคะจะมีหลักๆอยู่นะประมาณ5แบบนะคะคือแบบ Tag Value แบบ Date Value Date and Time Value นะคะ Numerical Value นะคะแล้วก็ Geographic นะอันดับแรก Tag Value ที่มันขึ้นเป็น A B C เนี้ยนะคะมันจะเป็นข้อมูลที่เขียนเป็นคำเขียนเป็นประโยคนะคะมันจะมีตัวเลือกที่อยู่ในโปรแกรมอย่างที่เราเห็นนะเป็นคำว่า string นะถ้าสมมติว่านักศึกษาเห็นว่าข้อมูลเนี่ยเป็นคำนะเป็นพยัญชนะนะเป็นประโยคเนี่ยให้นักศึกษาจัดกลุ่มไอคอนนะคะเป็น A B C หรือ Tag Value นะถัดมา Date Value Date Value เนี่ยมันก็คือข้อมูลที่เป็นวันที่นะมันก็จะมีวันเดือนปีนะส่วนใหญ่นะคะถ้า date and time value ก็จะเป็นวันที่แล้วก็มีเวลาด้วยนะคะในคอลัมน์นั้นถ้าเป็น numeric value นะคะก็จะเป็นข้อมูลเชิงตัวเลขนะคะข้อมูลที่เป็นตัวเลขสามารถอาจจะนำมาคำนวณได้นะคะจะมี2รูปแบบนะที่มันจะขึ้นมาให้เลือกคือ number decimal หรือ number whole นะ number decimal ก็คือเป็นตัวเลขที่มีจุดทศนิยมได้นะคะเช่นอะไรบ้างน้ำหนักส่วนสูงอายุอะไรอย่างนี้จะมีทศนิยมได้เนาะแต่ number whole คือเป็นตัวเลขที่ไม่มีจุดทศนิยมนะถัดมา กราฟิกก็จะใช้กับข้อมูลที่เป็นลักษณะของจังหวัดนะคะชื่อจังหวัดชื่อประเทศนะชื่อตำบลนะเป็นเชิงภูมิศาสตร์นะคะอันนี้ก็จะอยู่ในชุดล่างสุดที่เขียนว่า geographic role นะคะซึ่งปกติเวลาเราดึงไฟล์เข้าไปอย่างที่อาจารย์บอกนะคะเขาก็จะดึงให้เราอัตโนมัตินะแต่บางครั้งนะมันอาจจะมีผิดพลาดนักศึกษานะคะต้องเช็คอีกครั้งเรากลับไปที่ไฟล์ของ Tableau กันมาปรับเปลี่ยนกันนะคะตรงนี้ date นะคะเราก็คลิกไปที่ ABC แล้วก็เราเปลี่ยนมาคลิกที่คำว่า date แทนนะคะมันก็จะปรับให้เป็นเครื่องหมายของ date แบบนี้นะคะไอคอนนะ Monday เป็นพยัญชนะเป็นคำนะก็ ABC ถูกแล้วfemale นะคะก็เป็นพยัญชนะ ABC อายุเป็นตัวเลข เป็นตัวเลขที่มีเดซิมัลได้ไหมมีได้ก็เปลี่ยนเป็นเดซิมัลนะคะ City มันเป็นรูป geographic อยู่แล้วถูกต้องนะมันเป็นชื่อ
จังหวัดนะนักศึกษาดูนะโอเคถัดมา flavor นะคะมันก็จะขึ้นมาเป็นชื่อรสชาตินะเป็นพยัญชนะ A B C ถูกแล้วนะคะ quantity จำนวนนะจำนวนไอติมกี่แท่งนะคะเป็นเขียนว่าเป็นอ่าควรจะเป็น number whole ถูกไหมคะเพราะว่าเราซื้อไอศกรีมเป็นแท่งๆเนาะไม่ได้เป็น decimal นะคะอ่ะ price ราคาเป็น decimal ได้นะมีจุดทศนิยมได้นะถ้าตั้งราคาเป็นจุดทศนิยมก็ทำได้นะคะอ่า total sale ค่ะก็คือเป็นราคาทั้งหมดก็เป็น decimal ได้นะคะprofit ล่ะคะ profit กำไรก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นตัวเลขเนาะก็เป็นตัวเลขที่มี decimal ได้นะเลื่อนมาด้านขวาอีกนิดอ่ะ target sale เป็นตัวเลขนะเราเข้ามาดูที่เขาให้เป็น number worldwide นะคะแต่ target sale เนี่ยก็เป็นราคานะที่เขาตั้งไว้ก็เป็น decimal ได้เราเปลี่ยนเป็น decimal นะของอาจารย์ปรับเปลี่ยนเรียบร้อยของนักศึกษานะคะก่อนที่จะไปเรียนส่วนถัดไปนะคะอาจารย์อยากให้ทุกคนปรับเปลี่ยนส่วนนี้ให้ถูกต้องก่อนนะคะนักศึกษาเห็นสีส้มด้านล่างนี้ไหมคะเขียนว่าชีต1นะคะชีต1เป็นชีตที่มีป๊อปอัพขึ้นมาว่า go to worksheet นะคะหมายถึงว่าเป็นหน้าที่เราจะเข้าไปทำงานหรือสร้างตารางสร้างกราฟนะคะใน Tableau นะเรากดเข้าไปเลยค่ะโอเคพอนักศึกษากดเข้ามาแล้วนะคะหน้าต่างจะเป็นประมาณนี้จะมีหลักๆนะคะอยู่4ส่วนนะคะส่วนด้านซ้ายมือสุดก่อนนี้นะคะเราจะเรียกส่วนตรงนี้ว่าเป็น load data section นะคะเป็นส่วนที่ข้อมูลแต่ละคอลัมน์ของเรานะคะถูกโหลดเข้ามาไว้เพื่อเตรียมทำงานนะคะแล้วก็ถัดมาค่ะที่เป็นส่วนเล็กๆตรงนี้ที่เขียนว่า Page Filter นะคะส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ปรับตกแต่งนะคะเป็นเครื่องมือที่ช่วยเราปรับตกแต่ง Mark Size Text Detail นะคะ Tooltip นะคะถัดมาค่ะเป็นส่วนของใหญ่ๆตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ว่างขาวๆตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราจะใช้แสดงผลงานของเรานะคะข้อมูลต่างๆที่เราอยู่ด้านซ้ายมือสุดนะคะพอเราเริ่มทำงานเนี่ยจะถูกมาแสดงในพื้นที่สีขาวนี้นะแล้วก็ส่วนสุดท้ายส่วนที่เขียนว่า show me ตรงนี้นะส่วนนี้นะก็จะเป็นตัวช็อตคัทของการสร้างตารางนะคะแผนภาพเนาะกราฟต่างๆนะพอนักศึกษาใส่ข้อมูลมาแล้วนะคะนักศึกษาสามารถกดตัวแอปช็อตคัทนี้นะคะเพื่อช่วยให้นักศึกษานะสร้างงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะอาจารย์ขอปิดไว้ก่อนเราจะคลิก1ครั้งนะคะมันจะหายไปนะอันนี้ก็จะเป็น4ส่วนหลักๆนะคะอันดับแรกนะคะอาจารย์จะเริ่มสอนตั้งแต่การจัดเรียงข้อมูลก่อนนะคะการทำเวิร์กชีตนะคะมันจะมีหลักๆก็คือ2ตอนนะตอนด้านบนตอนนี้นะกับตอนด้านล่างนะคะตอนด้านบนเนี่ยจะเป็นลักษณะของ dimension ก็คือเป็นมิติข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลขนะคะดังนั้นให้นักศึกษาแยกนะคะจำนวนที่เป็นตัวแปรที่เป็นตัวเลขนะลงมาไว้ด้านล่างนะคะนักศึกษาจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะตัวสารแบบนี้นะสำหรับตัวที่เป็น latitude longitude นักศึกษาค้างไว้แบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ number of record measure value ข้างล่างที่มันเพิ่มขึ้นมาเองอะค่ะนักศึกษาก็ตั้งไว้ด้านล่างนี้ได้ให้แยกข้างบนให้เหลือแค่ที่เป็นgeographic date นะคะแล้วก็text value นะไปที่หน้า Tableau ของอาจารย์ก็จะแยกเช่นเดียวกันเนาะอาจารย์ก็จะดึงที่เป็นตราสารลงมานะคะตะกี้เราได้เปลี่ยนเครื่องหมายไอคอนไว้เรียบร้อยนะคะก็แค่แยกลงมาไว้ด้านล่างนะคะ